วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำตกหมูกันสำหรับส่วนผสมก็คือจากคลิปที่แล้วเราก็คือได้เอาหมูไปหมักเราจะมีคลิปหมักหมูขึ้นไว้ตรงวิดีโอนะคะคลิกเข้าไปดูกันได้ว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้างอันนี้หมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปย่างฉะนั้นเราจะต้องมีส่วนผสมในการปรุงรสดังนี้คือ 1. หอมแดงประมาณ5 กลีบเอามาหั่นนะคะ 2. ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว 3. คือพริกป่นอันนี้ที่บ้านยินคือมีพริกแห้งเราก็เอามาโขลกแต่ถ้าเกิดพริกสำเร็จรูปตามในซองเนี่ยเราก็ใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะเผ็ดหรือว่าเปรี้ยวปรับเอาตามใจเลยอันนี้เป็นไกด์ไลน์ให้เฉยๆและส่วนสำคัญที่จะทำให้อร่อยขึ้นก็คือข้าวคั่วก็คืออันนี้ไม่ใช่ข้าวสันเสกอะไรนะคือข้าวที่ยังไม่ได้หุงเอามาคั่วกับกระทะโดยไม่ต้องใส่น้ำมันและเดี๋ยวเราเอาไปโขลกให้ละเอียดเวลาใส่ข้าวคั่วในลาบในน้ำตกเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยแล้วก็ปรุงรสอีกทีด้วยน้ำปลาโอเคส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปย่างหมูกันก่อนนะโอเควันนี้เราจะมาย่างหมูนะคะแต่ว่าเราจะใช้เป็นกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียวแค่กลิ้งให้มันไม่ติดเราต้องใจเย็นๆนะโอเคกระทะร้อนละมันจะมีส่วนผสมเครื่องปรุงถ้าติดไปบ้างก็ค่อยกลับแล้วก็เขี่ยเอาตามหลังเดี๋ยวจะเหลืองค่ะอันนี้นะคะหมูหมักที่เราเอามาย่างก็ย่างได้ที่ละเดี๋ยวเราเอาไปคลุกกับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้สำหรับการทำน้ำตกหมูกันนะคะไปชมกันเสร็จแล้วหมูที่เอามาย่างเราเอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหั่นหมูให้เสร็จแล้วก็มาคลุกส่วนผสมกันนะคะค่ะหลังจากที่เราย่างหมูแล้วก็นำมาหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเราจะใช้ส่วนผสมได้แก่มะนาวและหอมแดงใส่ไปก่อนหอมแดงเอาไปหั่นให้เรียบร้อยนะคะน้ำปลาที่บ้านยินกินประมาณนี้ช้อนโต๊ะนิดหน่อยมีแถมแล้วก็อันนี้คือข้าวคั่วที่เราเอาไปโขลกอย่างละเอียดแล้วนะคะนี้อันนี้ใส่หมูเลยพริกเนี่ยสัก1 ช้อนโต๊ะแต่ว่าเราใส่ทีละนิดก่อนถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่เผ็ดเท่าที่ควรเราก็ค่อยใส่เพิ่มอันนี้คือทุกอย่างอ่ะมันสามารถทานได้เลยเพียงแค่ว่าเราเอามาปรุงรสมะนาวถ้าบีบแรงเกินไประวังเปลือกขมนะคะเคยแล้วไง
เราก็ผสมให้เข้ากันขอชิมหน่อยสุดท้ายที่ท้ายสุดเราต้องใส่เลยคือข้าวคั่วใส่เยอะก็อร่อยเพราะว่าเราเพิ่งคั่วเองสดๆร้อนๆเลยมันจะหอมมากเลยตามร้านเขาใส่นิดเดียวไงนี่ก็เลยคั่วเองเลยอร่อยไม่เผ็ดมากอันนี้หมูประมาณ2 ขีดเสร็จแล้วมาจัดใส่จานเลยนะคะเสร็จแล้วน้ำตกหมูข้าวคั่วก็คั่วเองเรียบร้อยทานกับพริกแห้งหรือว่าสะระแหน่หน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอชิมอร่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ทางยินได้ทำต่อ